วัสดีครับทุกคนกลับมากับเกม Crystal of Badlands นะครับคลิปนี้จะเป็นคู่มือการเล่นเกม Crystal of Badlands เลยนะครับว่าวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้างนะครับรายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะครับแล้วก็มีอะไรให้เล่นบ้างเนาะนะครับก็จะสรุปครบจบในคลิปเดียวเลยนะครับเอาไว้แชร์ให้เพื่อนๆดูหรือเอาไว้ทบทวนก็ได้นะครับเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าเลยนะครับที่อยากจะทบทวนการเล่นนะครับโอเคเพื่อความไม่งงเนี่ยผมจะสอนวิธีการเช็คอย่างนี้นะครับเวลาเราเข้าเกมมาเนี่ยเราก็จะมาเล่นใหม่เราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหรือเปล่านะครับแต่ยังไงค่อนเกมนี้ไม่ค่อยรกรุงรังเนาะนะครับก็จะมีนะครับให้ดูตรงที่รูปดาบเลยนะครับเกมนี้มันก็ดำเนินเรื่องมาด้วยการเดินเควสนะครับเนาะนะครับก็คือตรงนี้นะครับอันนี้เควสแล้วก็ไล่เควสมาเนาะจนมันตอนนี้เราตันแล้วสมมตินะครับ นะครับเดินเควสมาเนี่ยเสร็จปุ๊บสิ่งที่เรามีให้เล่นเลยเนี่ยนะครับในตอนเอ็นเกมของเกมนี้นะครับซึ่งมันเอ็นเกมไว้อยู่แล้วนะครับพอทุกคนว่า70ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับเดินเควสอะไรมาเสร็จเนี่ยก็จะมีโหมดการเล่นอยู่ทั้งหมด5โหมดตรงนี้นะครับ5โหมดตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวไปดูที่โหมดแรกก่อนก็คือโหมดแอดเวนเจอร์ขอแยกไกด์เป็นตัวเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันที่ลื่นไหลกว่าแล้วก็คำแปลและพวกนี้มันตรงแล้วก็แม่นยำกว่านะครับตรงแอดเวนเจอร์เนี่ยนะครับก็คือตรงที่เราไล่เควสหลักมาเนี่ยเราก็น่าจะคุ้นเคยกับไอ้ตรงนี้ใช่ไหมนะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่หลักๆเอ็นเกมเราจะเล่นกันก็คือจะโหมดอาบิสตรงนี้นะครับแล้วก็ความยากระดับ2ตรงนี้นะครับสิ่งที่เรามาลงดันเนื้อหากันก็คือนะครับจะมีไอเทมหลักๆก็คือจะอันนี้ถ้าเราต้องการมันก็คือไอเทมย้ายตีบวกแต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับคือเรียกว่าย้ายเรียกว่าย้ายของนะครับย้ายตีบวกจากของสมมติว่าเราใช้ของเวล65อยู่นะครับเราต้องการจะย้ายตีบวกของเราเนี่ยไปใส่ของวุฒิเวล70นะครับถ้าเราไม่ใช้หินอันเนี้ยนะครับเลเวลตีบวกเราจะลดลงไป1ขั้นนะครับผมซึ่งมันไม่ควรเลยนะครับก็จะต้องใช้หินอันนี้ทั้งหมด500ก้อนเพื่อมาให้เลเวลตีบวกลดแค่นั้นเองไอเทมเข้าใจง่ายๆนะครับแต่หลักที่เรามาลงหากันเลยก็คือจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ตรงนี้นะครับถ้าแบบว่ายังสำหรับแพท70นะครับคือเราต้องมีอุปกรณ์เริ่มต้นพวกนี้ก่อนนะครับจะตรงสายหรือไม่ตรงสายก็ได้นะเนี่ยอันเนี้ยนะครับเนี่ยอุปกรณ์แบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับมานะครับเพื่อมาเป็นต้นแบบในการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับแล้วก็หลักๆก็คือแผ่นนี้เป็นแผ่นของจารึกนะครับมันก็จะได้จารึกด้วยนะครับเรียกว่า inscription นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยพวกประดับพวกนี้ก็คือประดับตั้งต้นเนี่ยก็คือมีหมดเลยนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเกมมันมีขายของอะไรยังไงมันก็สามารถที่จะลัดขั้นตอนการใช้วัตถุดิบตั้งต้นพวกนี้ได้นะครับแต่หลักๆก็เป็นดันเอาไว้สำหรับในการ clear energy นะครับก็คือตรงนี้นะครับลงรอบหนึ่งนะครับลงรอบหนึ่งก็จะเสีย20 energy นะครับอันนี้คือทุกคนน่าจะต้องมีคูณอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันหนึ่งมันจะฟรีให้รอบหนึ่งเนาะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีน้ำยาคูณนะครับเรียกว่ากิจวัตรประจำวันแล้วกันเราจะต้องมีการเคลียร์จี้นะครับเคลียร์ energy ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ไอเทมนี้ที่เรียกว่าน้ำยาคูณดันนะครับขวดหนึ่งจะอยู่ได้7วันนะครับราคาขายนะครับขวดทองเนี่ยสามารถดึงในนี้ได้เลยครับดึงในตลาดได้เลยน่าจะมีคนขายอยู่นะครับขวดละตีว่าขวดละ 1M ละกันนะครับก็เฉลี่ยวันละแสนกว่านะครับสำหรับตัวละคร1ตัวนะครับสำหรับตัวละคร1ตัวเพื่อที่จะประหยัดเวลาในการเล่นเราหรือจะไม่ใช้ก็ได้ ถ้าไม่ใช้นะครับก็เราตัวหนึ่งเราจะมี140 energy ตรงนี้ครับก็คือเราก็ต้องลงไปประมาณอันนี้ก็ต้องลง7รอบถึงจะเคลียร์นั่นเองนะครับซึ่งรอบหนึ่งก็ไม่กี่สิบวิครับก็จบแล้วนะครับก็เพื่อความสบายในการเล่นนะครับแนะนำให้ใช้ขวดทองเลยครับ นะครับแล้วก็วิธีการเคลียร์จี้อีกอย่างหนึ่งก็คือลงตรงชาเลนจ์นะครับก็คือเลือกด่านสุดท้ายตรงนี้นะครับลงตรงนี้นะครับก็เป็นการเคลียร์จี้เหมือนกันถ้าไม่ใช้ยาคูมันจะเสียมันจะใช้จี้ตาละ10ครับแล้วก็ใช้ตั๋วลงดันตรงนี้ด้วยนะครับนรกเมื่อกี้ก็ใช้ตั๋วลงดันแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่เป็นอีกสีหนึ่ง
นะครับก็ส่วนตัวผมจะกดยาคูณเนาะแล้วก็ลงดันแบบเนี้ย2 รอบจะใช้ไป100 energy ใช่ปะแล้วก็ไปลงนรกอีกรอบหนึ่งนะครับที่เป็นอบิดะนะครับก็จะใช้140 G พอดีครับนะครับก็ทำอย่างนี้ไปคือจะใช้ที่ตัวหลักตัวเดียวเลยก็ได้840 energy ก็ได้นะครับก็แต่ว่าใบคูณไอคูณสีทองอันเนี้ยนะครับน้ำยาคูณสีทองเนี้ยนะครับมันไม่สามารถใช้พลังงานสีชมพูได้นะครับเราจะต้องเอาไปรวมเป็นน้ำยาทองแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนี่น้ำยาลุงเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันจะกินมันจะใช้ยันไอ้นี่เลยครับ ใช้ยันหลอดส้มตรงนี้นะครับแนะนำว่ามันก็ใช้เวลาเท่าเดิมอะครับเราก็แค่เปลี่ยนไปเล่นตัวรองแล้วก็ใช้140 G นะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้น้ำยาลุงเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถใช้เทคนิคได้นะครับอย่างตัวผมเนี่ยจะใช้น้ำยาทองทั้งหมด5 ตัวละครนะครับตัวหลักแล้วก็ตัวรองอีก4 ตัวนะครับ Energy มันก็จะใช้ไป700แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยไปเกลี่ยตัวละ20ที่เหลือเพราะตัวละครเรามี10 ตัวอะไรอย่างนี้เลยนะครับก็จะประหยัดน้ำยาทองมากกว่ากดในน้ำยาทองแล้วก็มาเคลียร์ตัวเดียวเลยนะครับมันใช้เวลาพอๆกันแหละครับเราใช้น้ำยาคูณรอบแล้วไม่ต้องเอาขนาดนั้นครับจริงๆแค่น้ำยาคูณนะครับการใช้ตังค์แบบเสียตังค์เวลาแบบ100โอเคอะไรเงี้ยบางคนเขาก็ไม่ใช้น้ำยาทองก็มีนะครับถ้ามีเวลาเล่นเยอะแยะนะครับอันนี้ก็คือเรื่องระบบ TG นะที่ผมคุยไปเมื่อสักครู่นะครับต่อไปก็จะเป็นระบบลงดันนะครับคือไอ้เมื่อกี้จะใช้เวลาทั้ง ID เลยเนี่ยประมาณ15 นาทีนะครับก็คือ3 รอบผมใช้ประมาณ1 นาทีนะครับแต่ผมเปลี่ยนไป10 ตัวไงก็ตีไป10 กว่านาทีประมาณนี้นะครับแล้วก็ลงดันเนี่ยไอ้พวกเนี้ยตั้งแต่ดันนี้แต่ถ้าเกิดอยากไปลงเล่นกับเพื่อนก็ลงได้นะครับระดับความยากก็มีให้เลือกตั้งแต่แบบโซโล่สตอรี่อีลิทรีเจนนะครับความยากก็ทวีคูณตามไปเลยนะครับแต่ตอนนี้มันมีใบรัดดันแล้วอันนี้มันเป็นดันเก่าๆครับก็คือรัดดันมาเพื่อเอาทรัพยากรตรงนี้ได้นะครับถ้าได้ตามมาขายก็รวยเลยนะครับผมได้ตังค์ด้วยแล้วก็พวกนี้ก็กดย่อยไปเลยครับไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็เอาเศษที่ย่อยมาไปขายในตลาดได้นะครับเนี่ยรัดดันได้ถึงนี่เลยที่เราลงกันจะเป็นที่ติ๊กถูก2 อันนี้นะครับก็ดันคาเคนฮาร์จะเป็นวันจันทร์ที่หลีนะครับส่วนคาเคนสไปจะเป็นวันพฤหัสนะครับที่หลีวันพฤหัสเพราะงั้นลำดับก็คือสมมุตินะวันจันทร์ถึงพุธเนี่ยผมจะมันลงได้แค่วันละรอบเนาะนะครับผมก็ลงฮาร์ดจันทร์ถึงพุธเราพฤหัสก็พฤหัสศุกร์เสาร์ก็คือเอาง่ายๆวันหนึ่งเราจะมาลงอันนี้รอบหนึ่งนะครับผมเพราะงั้นก็บวกไปอีกประมาณ15 นาทีก็คือรวมเป็นครึ่งชั่วโมงครับเกมนี้เล่นประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองต่อวันที่เรียกว่าเป็นฟิกเลยแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดวันไหนไม่ว่างเนี่ยเราคืออาทิตย์นึงมันมี7 วันมันให้ลงแค่3 วันเราจะไปรวมไปลงพฤหัสทีเดียวก็ได้ครับทั้งคาเคนสไปแล้วก็คาเคนฮาร์ตรงนี้แต่ว่าคือมันจะหาคนลงดันยากนะครับมันจะเป็นแนวเดียวกับเกมแนวลงดันอย่างเงี้ยแหละนะครับส่วนใหญ่คนมันจะลงกันเยอะตอนที่ดามันดีว่าเขาอยากได้ของรางวัลมาใช้นะครับผมแต่พวกนี้เป็นของคราฟเนาะนะครับของคราฟแล้วก็ตาเดิมนะครับตอนหลังก็มาหาการลึกทีนี้พอมาคุยถึงเรื่องอุปกรณ์แล้วเนี่ยมันก็เกมนี้สามารถดูระดับการคราฟตรงนี้ได้นะครับที่ผมบอกว่าเนี่ยอันนี้คือของต้นแบบเนาะแต่บางทีเกมแบบเรามาเล่นใหม่อย่างเงี้ยนะครับแล้วมันมีขายอย่างเช่นที่จะเข้ามาที่แบบมีขายเนี่ยก็ได้ยันนี่เลยเนี่ยได้ยันด้วย70 EPIC ระดับ2เลยนะครับก็ข้ามขั้นตอนการคราฟไปถามว่าคราฟพวกนี้ยากไหมก็ง่ายๆครับก็ไล่มานะครับเนี่ยตอนนี้ทุกคนที่เล่นอยู่ปัจจุบันก็จะมาตรง70 ขั้นต่างกันแล้วนะครับส่วนตัวผมก็มาแล้ว3 ชิ้นนะครับนะครับก็ต้องมาเลือกเซตนะครับเกมนี้ก็จะใช้ความคิดว่าเอ้ยเราจะเหมาะกับการเล่นเซตไหนดีเนาะมันก็จะมีการทำไกด์แนะนำผมก็จะทำไกด์แนะนำว่าใช้ชุดเซตนี้สีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเซตไหนดีสุดก็สามารถตามไกด์ได้ถ้าเกิดไม่อยากไปเทสเองนะครับแต่ก็ทุกอย่างมันสามารถดูแล้วก็บวกเลขคำนวณได้เผื่อว่าเราสนุกกับการคำนวณว่าเราบวกแหละเซตเนี้ยดีสุดแหละนะครับอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะครับเนาะ
การคราฟก็ใช้วัตถุดิบคราฟเห็นไหมครับสังเกตก็มีสมมุติว่าผมทำมาลิกอันนี้มานะครับผมจะอัปเกรดเป็นทาบูฮาร์ดอันนี้นะครับก็ต้องใช้ไอ้ก้อนทาบูฮาร์ดโกเลม3 อันแล้วก็หอยอีก90หอยนี่ก็มาจากดันคาเคนทั้ง2 ดันเลยนะครับก็หาไม่ยากอันนี้ก็จะดรอปเฉพาะคาเคนฮาร์ด3 ตาจะการันตีดรอป1ถ้าคนดวงดีก็ดรอป1 ตาครับซึ่งไม่ใช่ผมนะครับ นะครับก็ไอที่ดันเมื่อกี้เห็นไหมครับไอหินก็แกะนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับตรงนี้เพราะงั้นถ้าดวงดีๆก็คืออาทิตย์หนึ่งก็คือจะอัพขั้นได้ชิ้นหนึ่งเลยนะครับเก็ตบอกประมาณนี้นะครับสำหรับการลงทีเพราะงั้นไอโหมดตรงนี้คือโหมดเรียกว่าเป็นโหมดหลักผมเรียกว่าเป็นโหมดหลักที่เอาไว้เล่นเอาสนุกเพราะว่าดันใหม่ก็จะมาแล้วก็จะมามีอีเวนต์นะครับก็จะมีอีเวนต์ประจำดันเช่นอันนี้นะครับผ่าน24 คนแรกได้ฉายานะครับแล้วก็ผลรวมของเซิร์ฟเวอร์ผ่านครบ 1,000 คนได้ของรางวัลอะไรตามเนี้ยนะครับช่วยคนลงดันอะไรลักษณะนี้ก็จะมีของรางวัลให้เพื่อให้ตัวละครเราเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับบางทีก็มีโหมดแข่งขันนะครับก็มีแข่งทำเวลากันเกมมีรางวัลแรงกิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับเกมนี้รางวัลแรงกิ้งค่อนข้างมีหลากหลายเยอะนะครับประมาณนี้นะต่อไปนะครับก็คืออันนี้คือโหมดลงดันนะสนุกมากนะครับลองไปลองเล่นดูนะครับแล้วก็ไอที่เคลียร์ energy เมื่อกี้ครับถ้าเคลียร์ครบ50 energy สมมติเรามี140เราจะเปิดร้านค้ารับได้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็สามารถเลือกซื้อรายการที่เราต้องการได้นะครับส่วนตัวผมมีไอสีส้มนี้เยอะแล้วนะครับก็เป็นเหมาะสำหรับสายฟรีนะครับก็ซื้อนะครับเนี่ยก็จะซื้ออย่างนี้เลยนะครับอันนี้ใช้ต้องซื้อ7 อันถึงจะปลดล็อกของรางวัลอันนี้ใช่ปะนะว่าจะเป็นส่วนลดผมพอใจที่สมมติว่าผมซื้อ7 อันผมจ่ายไปไม่เกิน100ผมโอเคผมก็จะมานับแล้วเกิน100ไหมเนี่ย7 อันอันนี้น่าจะเกินนะครับถ้าเกินอย่างเงี้ยผมก็ไม่ซื้อก็ปล่อยนะครับก็คือโอปอพวกเนี้ยนะครับมันมี2 ตระกูลอันนี้โอปอเติมเงินนะครับก็เติมเงินตรงนี้ได้มานะครับคูณ2ว่าไปส่วนโอปอล็อกก็ได้จากการที่เอาทองที่มีรีตรงนี้นะครับอย่างเช่นเนี่ยนะผมมีทองตรงนี้ใช่ไหม150 กว่า M เราก็เอามาลงขายตรงนี้ได้นะครับก็เพื่อนๆก็มาซื้อได้มาลงเนี่ยครับ10M นี้เห็นไหมนะครับภาษีประมาณ5%นะครับไม่ได้เยอะนะครับ5%เองไม่ใช่10%นะครับเห็นไหมก็หมายความว่าถ้าเราเอาทองเนี้ยมาลงขายตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาดึงซื้อของตรงนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องเติมเงินเลยนั่นเองนะครับหลักๆก็กระชาส้มกระชาฟ้าคือสิ่งที่เราไว้ทำให้ตัวละครเติบโตจริงๆครับนะครับคือนี้ก็จะว่าไปที่ระบบกาชาจะเป็นในข้อรูปนี้นะครับถ้าเล่นแบบไหลๆมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขายทองหมุนมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราก็จะมีกาชาฟ้าเพียงพอสำหรับในการสุ่มนะครับ นะครับหลักก็สุ่มอะไรสุ่มเอาฉายาสุ่มเอาอะไรอาวุธนะครับสุ่มเอาตรานะครับตรามาใส่นะครับตรานะครับอันนี้ตราสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้ตราแฟชั่นนะครับก็เกมนี้สามารถใส่ตราทั้งแฟชั่นแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ปกติเลยนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้คือตรานะครับเป็นระบบตราเนาะนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์สวมใส่ครับอันนี้แฟชั่นนะครับแล้วใส่ตาได้ครับก็ถ้าพวกตาพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมากับการใช้หินกาชาสีฟ้านั่นเองนะครับเพราะงั้นถ้าเราไม่เอาตังค์ไปหมุนวันเราไม่มีโอปอตรงนี้เลยนะครับเราก็จะต้องมาเติมซื้อนั่นเองนะครับเกมก็จะมีซื้อแล้วก็แพ็คเด้งตรงนี้นะครับ50 อัน870 บาทประมาณนี้เติมร้านก็ถูกกว่านี้เก็ตไหมครับเกมนี้เลทค่อนข้างดีนะครับสมมติว่า 10M เนี่ยเราหาได้ในแบบวัน2 วันเลยครับ ดีๆหน่อยบางกิจกรรมวันเดียวเลยนะครับ 10M ได้ 1,000 โอปอนี่ที่ผมราคาซื้อราคาเนี่ยเห็นปะแต่ปกติซื้อประมาณ40ครับก็จะได้ประมาณ25 อันเลยนะครับเห็นไหมครับแล้วก็มันก็มูลค่ามาแบบ400 บาทอะไรอย่างนี้เลยนะเห็นไหมครับว่าวันหนึ่งเราเกมนี้เราได้ตังค์วันละ400เลยนะครับเดือนหนึ่งก็เป็น10,000เลยถ้าเกิดแต่ไม่ได้ไปขายนอกนะครับแต่หมายถึงว่า
มันประหยัดการเติมของเราไปนะครับแล้วก็จะมีคนที่เขาอุดหนุนทองไปตีบวกนะครับไปทำอะไรเอาไปสุ่มจารึกนะครับเนาะว่าแล้วนะครับพอพูดถึงระบบการขายทองตรงนี้ส่วนใหญ่ทองไปทำอะไรก็ทองก็เอามาขายนะครับเอามาซื้อตรงนี้หรือถ้าไม่เอามาขายนะครับเราก็เอามาตีบวกอุปกรณ์เราตีบวกอุปกรณ์เราที่ร้านลุงตรงนี้นะครับแล้วก็เอามาซื้ออะไรเอามาซื้อตราได้นะครับเนี่ยทุกอย่างซื้อของในประมูลได้หมดเลยนะครับซื้ออะไหล่ตีบวกซื้อตั๋วลงดันนะครับแม้กระทั่งซื้อยาทองเลยก็ตามนะครับแม้กระทั่งหินอธิษฐานเลยทุกอย่างก็คือระบบตลอดการมีหมดซื้อตราแต่ส่วนตัวผมก็พอเก็บโมดูลจากกิจกรรมเอานะครับโมดูลเกมนี้คือเรียกว่าไอเขาเรียกว่าตราเกมเนี้ยตราชมพูก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่ามากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นก็ใช้ตาชมพูไปก่อนแล้วก็ทองที่มีแล้วก็เอาไปลงอย่างอื่นเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ต้องบริหารทรัพยากรด้วยนะครับคือสมมติว่าเราเอาทองไปซื้อตานะครับมันจะมีสิ่งที่เราต้องคิดคือซื้อใช้แล้วใช้ยาวไหมหรือใช้ชั่วคราวนะครับอย่างตราเนี่ยจะอยู่ในประเภทใช้ชั่วคราวว่าเดี๋ยวก็มีตาใหม่มาดีๆกว่าตามดันที่มานะครับอันนี้ส่วนตีบวกก็คืออยู่ถาวรนะครับเอาไปสุ่มตานี่ตาแฟชั่นพวกนี้ก็ค่อนข้างจะอยู่ถาวรนะครับเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนมานานแล้วนะครับอย่างเช่นฉายานี้สุ่มไหมอาจจะไม่เพราะว่าเดี๋ยวก็มีอันใหม่มาดีเรื่อยๆนะครับจะแข่งขันตอนไหนก็สุ่มตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยตาสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็อนาคตถ้ามีไอ้พวกตาพวกนี้จริงๆก็คืออนาคตมันอาจจะมีดีกว่าแต่ว่าถ้าอนาคตอันไกลมากแบบหลายเดือนเลยอย่างเงี้ยนะครับผมก็เอามาใช้ก่อนได้นะครับก็จะต้องมีไอเดียอย่างนี้เหมือนกันเนาะนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องคิดดีๆว่าเราเอาทองไปทำอะไรเอาไปทำอะไรแล้วมันตัวละครเก่งที่สุดถ้าให้ผมพูดคือตอนนี้ตัวละครเก่งที่สุดก็คือที่ร้านน้องเอลลี่นะครับจะเป็นระบบการสุ่มจารึกตรงนี้นะครับก็คือพอกดรีเราใช้ตังค์ในการรีนะครับผมรีเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ตัวของเศษ inscription นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปลงดันอะไรอย่างเงี้ยเราได้เศษมาเราก็มาย่อยแล้วก็มาเลือกซื้อนะครับส่วนใหญ่ก็จะเลือกซื้อเลเวล3ครับนะครับรีครบ60ก็จะได้เลือกซื้อกล่องเลือกอันหนึ่งซึ่งเป้าหมายส่วนใหญ่ก็คือจะพยายามรีครบ60ครับผมนะครับวิธีการรีที่ดีก็คือรีแบบประหยัดก็คือรีทีละ10 ถึง 20 ครั้งต่ออาทิตย์เพราะว่ายิ่งรีจากสมมติว่าตอนนั้นให้เรารี60 รอบเลยนะแต่ถ้าเกิดเรารี60 รอบทีเดียวเลยเราจะใช้ตังค์เยอะขึ้นมากเพราะว่าตังค์มันก็จะใช้ปริมาณที่เยอะขึ้นเรื่อยๆในการรีขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ตัวละครเราเก่งไวที่สุดเลยนะครับแล้วก็ทำให้ระบบตีบวกเกมนี้ตรงเนี้ยนะครับมันถูกเรียกว่าด้อยลงไปแล้วกันเนาะทำให้ตามทันกันได้นะครับคือตีบวกมันทำให้เราแรงขึ้นอยู่แล้วตีแรงขึ้นอยู่แล้วแต่จารึกครบจะทำให้ตัวละครแรงขึ้นกว่านะครับก็คือตรงนี้นะครับนี่ระบบจารึกก็คือกดไปที่ตรงนี้แล้วก็ inscription นะครับนี่นะครับเนี่ยจารึกพวกนี้จะทำให้เราแรงขึ้นกว่านะครับผมเพราะว่ามันบวกความสามารถสกิลเรานะครับก็ลำดับก็คือแนะนำว่าให้มาลงทุนกับจารึกก่อนครับแล้วก็ตีบวกก็ไว้ซักอย่างน้อยนะผมแนะนำก็คือบวก20แล้วก็ทั้งตัวบวก17นะครับแล้วก็ค่อยเริ่มเอาทองเนี่ยนะครับมาสุ่มกาชาเป็นแฟชั่นพวกนี้นะครับถ้ามีจังหวะขายว่าทองก็บอกตรงว่าเกมเปิดมา1 ปีแล้วนะครับจังหวะในการขายก็จะเป็นจังหวะเป็นช่วงที่มีอีเวนต์นะครับเพราะงั้นจังหวะไหนขายได้ก็ขายมาไว้ก่อนแล้วก็เตรียมตาพวกนี้นะครับเพราะว่าระหว่างสุดท้ายแล้วทุกคนตีบวกตรงนี้มันจะพอๆกันหมดครับสังเกตจากในแรงกิ้งเนี่ยผมเป็นคนเติมประมาณนึงเลยนะครับแต่ว่านะครับคือเรียกว่าทุกคนเนี่ยของมากองรวมกันหมดเลยเช่นผมจะประมาณเกือบท็อป500นี่แหละครับเนี่ยแต่ว่าทุกคนก็จะมากองอาวุธบวก22เหมือนผมอย่างเงี้ยต้องประมาณอันดับ150ขึ้นไปว่า200ขึ้นไปแล้วกันแถวๆนี้จะยังอาวุธบวก22กันหมดซึ่งก็จะมากองแถวอาวุธบวก22กันทั้งเกมเลยครับเยอะๆเลยแต่ก็ใช้งบประมาณเยอะมากครับในการขึ้นบวก22ที่เป็น22แล้วต้องมี1,000Mไปเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วก็1,000Mไปทำอะไรให้ตัวละครมันโตได้เยอะกว่านะครับเป็นการเก็บรายละเอียดต้องทำให้ตัวละครโตแบบเก่งทุกด้านครับก็คืออย่างแฟชั่นเนี้ยตาแฟชั่นเนี้ยก็ต้องมีให้หมดนะครับมีให้หมดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะครับใส่ไปเนาะ นะครับเห็นไหมบวกเยอะนะเนี่ยสแตทเนี่ย
นะครับของสแตทเยอะนะครับแต่ละช่องนะครับก็ไปแล้วนะครับจารึกแล้วก็ตราด้วยนะครับก็ปรับเทียบก็อันนี้นะทำให้มันเป็น100%ไม่มีอะไรนะครับทำให้ของเต็ม100%อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมนะแล้วก็นี้ระบบวงจรอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ตีบวกให้เวล20แล้วครับแล้วก็สเตตัสที่ได้แนะนำว่าให้หาพวกคลีเลตคีดาเมจนะครับพวกสเตตัสธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่จะเป็นต้องตรง4แถวก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาตีที่เลเวล8ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไปย้ำค่าที่เราต้องการก็คือโอเคประมาณนี้นะครับคีเลตคีดาเมจธาตุนะครับพวกสแตทแอคแท็กเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยนะใน MATK อะไรอย่างเงี้ยได้เลยครับระบบจารึกนะแล้วก็จะมีระบบเด็กนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับว่าอยากให้เป็นคู่มือคลิปเดียวจบนะครับบางอย่างก็คืออย่าไปคิดว่าเยอะแล้วกันเนาะนะครับเป็นระบบที่เกมนี้มีให้ใส่อะไรบ้างนี่ก็ไล่มาทีละจุดนะครับแต่ละอันก็คือลงดันหาแบบธรรมดาเลยนะครับรอให้มันได้ทองมาแล้วค่อยมาคิดว่าเราจะซื้ออะไรดีแค่นั้นเองเกมนี้เวลาไปลงดันอย่าลืมนะครับว่าเราไปลงดันเคียจี้มีให้ลงเหมือนกันลงก็คือลงหมดก็หมดแล้วก็ได้ตังค์มาลงดันศึกทีมอาทิตย์หนึ่งก็วันละรอบใช่ไหมครับที่ผมว่าอาทิตย์หนึ่งลงได้3 รอบต่อดันนะครับอาจจะได้ตราได้ตังค์มาก็เอาตังค์มาเก็บไปเตรียมของค้าก็ค้าขึ้นไปเนาะเราก็ค่อยมาเลือกซื้อว่าเอาทองมาทำอะไรดีเนาะมาซื้อตราอะไรดีนะครับเนี่ยมาซื้อตราเอาไปหมุนทองเป็นโอปอยยังไงครับ อันนี้ก็เด็กเนี่ยนะครับระบบเด็กเนี่ยนะครับจะได้มาจาก Nexus ครับผมคือใส่แล้วก็จะช่วยบวกสแตทตัวเราเช่นกันนะครับโดยการสะสมการนะครับก็จะได้มาจากตัวระบบ Nexus อันที่3อย่างนี้นะครับก็คือพอลงไปเนี่ยมันก็จะมีโซโล่แล้วก็ทีมนะครับเนาะนะครับเล่นกับเพื่อนได้4 คนนะครับผมตรงนี้ก็จะได้เราก็จะได้เด็กการ์ดมาสุ่มนะครับพอได้การ์ดมาเราก็เอามาใส่แค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วก็ลงไปเนี่ยมันจะได้สิ่งที่เรียกว่าผงเอ็กซัมเอามาแลกซื้อของตรงนี้ได้เลยนะครับเอามาแลกซื้อของได้นะครับนะครับก็ถือว่าเกมมีช่องทางในการทำให้เราทรัพยากรตัวเราโตเนี่ยหลากหลายเลยนะครับเนี่ยน้ำยาตีบวกนี่นะครับกาชาใช้หมดเลยโมดูลใช้ตังใช้เด็กใช้ทั้งหมดเลยในนี้เพราะงั้นอันนี้หมวดเอ็กซัมเป็นหมวดที่สำคัญในการลงอันนี้จะเป็นอยู่ในหมวดอาทิตย์ละครั้งนะครับ หรือถ้าเกิดต้องการแก้เวลามันก็จะมีแรงกิ้งตรงนี้นะครับอาทิตย์นี้ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับผมเนี่ยได้ส่งเอ็กซัมตามแรงนะครับทำไม่ยาก นะครับเพราะว่าคนลงไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับแยกตามอาชีพด้วยแรงกิ้งนะครับบางอาชีพที่เห็นบางคนน้อยก็คือเขาเล่นน้อยแล้วครับมีไม่กี่คนละ นะครับผมนะครับแล้วก็ไปต่อที่ตัวของระบบตรงชาเลนจ์อีกทีนึงนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงรายอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับเพราะงั้นมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ารายอาทิตย์นะครับก็คือตัวของมารีน่านะครับอันนี้จะเป็นราย2 อาทิตย์นะครับลงได้ทั้งหมด6 ตัวนะครับก็มาลง6 ตัวได้ของรางวัลเป็นตังค์ได้อะไรมานะเนี่ยที่ผมก็ทำให้มาลงนะครับแล้วก็ว่าไปแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็ลงได้6 ตัวละครเหมือนกันส่วนตัวผมก็คือลงตัวหลักแล้วก็จะมีตัวรองหมายเลข1ที่สามารถซิงอาวุธตัวหลักมาได้ด้วยนะครับในเกมนี้มันจะมีบัตเทิลพาร์ทเนาะนะครับส่วนตัวรองตัวอื่นเนี่ยผมจะมากดรัดดันตรงนี้เพื่อรับของรางวัลนะครับก็รวมทั้ง ID ก็คือได้6 ตัวนะครับสมมุติว่า ID เรามี10 ตัวก็คือได้แค่6 ตัวนะครับผมนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง Battle Pass นะครับ Battle Pass เนี่ยมันก็จะมีมาขายอย่างนี้นะครับก็ตามชื่อเลยครับคุ้มมากนะครับ Battle Pass อยู่แล้วนะครับก็จะได้พวกสัตว์เลี้ยงพวกปลาพวกอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคนเกมก็เป็นพาร์ทที่ค่อนข้างคุ้มนะครับแล้วก็ได้สุ่มจารึกด้วยนั่นเองเนาะนะครับถ้าได้จารึกขั้นสูงก็ดีใจด้วยนะครับของรางวัลก็ตามนี้อันนี้เป็นแพ็คที่แนะนำให้เติมทุกซีซั่นนะครับ300 กว่าบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็กลับมาที่ตรงชาเลนจ์อีกทีนึงไอ้ตรงเนี้ยคือการไต่อันนี้คือถ้าเกิดใครไม่เคยลงก็มาลงไต่เพื่อรับของรางวัลในนี้ได้เลยนะครับของรางวัลก็
แรงตีบวกอย่าตีบวกอะไรอย่างงี้ อย่าลืมมาลงเพื่อรับของรางวัลนะครับไอดีได้ไอดี1 ครั้ง 1นะครับไม่ใช่สิตัวรองก็ได้นะครับ ก็แยกกันไปนะครับ ก็ลงทุกตัวเลยครับถ้าอยากลงก็ลงแล้วก็จบเลยนะครับเราก็สามารถรับตังค์รายวันได้ได้60,000 กว่านะครับทุกตัวเลยนะครับอันนี้เราเล่นครั้งเดียวเล่นตอนไหนก็ได้นะครับให้มันเกินชั้นที่200ส่วนตัวผมแต่ว่าเอาจริงเกิน300ง่ายมากอันนี้คือตั้งแต่หลายเดือนมีครึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้เขาได้ไป400ตัวกันแล้วนะครับแล้วอันนี้คือถ้ายังไม่เคยเคลียร์ก็มาเคลียร์นะครับแต่ก็อันนี้ก็จะมีแรงกิ้งแต่ส่วนตัวผมก็ชิลแล้วนะครับก็คือแรงกิ้งเนี่ยนะครับมาตีเนี่ยก็จะได้รายเดือนเลยนะครับอันนี้คือรายเดือนนะครับขอแค่มาทำแรงไว้เนี่ยนะครับก็ได้แหละน้ำยาทอง2 ขวด 3 ขวดน้ำยาชมพูแล้วแต่แรงนะครับผมเนาะแต่ส่วนตัวผมมีพวกนี้เยอะแล้วก็เลยชิลครับเลยไม่สนใจนะครับผมแล้วก็ไอวอยนี่ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจแล้วครับไม่ต้องมาสนใจนะครับอันนี้คือรายวันเหมือนกันนะครับที่บวกรายวันตอนนี้เราติดไว้ที่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับอันเนี้ยเพิ่มไปอีก1 นาที 2 นาทีนะครับผมก็คือเป็นดันที่ลงไปเพื่อเอาทรัพยากรเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาขายนะครับได้ตังค์เยอะอยู่ลงมาบิดฟันเสียนะครับหลักๆก็เขาเรียกว่ากดแกะนะครับอันนี้ก็ดันตังค์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดไปลงดันตังค์ได้ตัวละ 3M นะครับได้ไอดีละ 3M ต่อวันก็คือ 6M นะครับเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะครับเซอร์วิสเชนจะเป็นอะไรนะครับว่าตามวันที่เปิดครับก็คือวันละครั้งเอาง่ายๆนะครับ2 นาทีไปนะครับก็จะมีแรงกิ้งตรงนี้เอาไว้ขีดกันนะครับว่าใครทำดาเมจได้เยอะที่สุดนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมไม่ตั้งใจตีนะครับอันนี้บอกกัน ไม่ตั้งใจตีนะครับชิวๆแล้วนะครับอันนี้ไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นเทรนนิ่งกราวไว้สำหรับในการเทสดาเมจอะไรว่าไปนะครับเนาะโอเคต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของก่อนจะไปที่ PVP เลยดีไหมไปที่ PVP เกมนี้จะมีโหมด PVP ก็คือมีโหมดโซโล่แล้วก็มีโหมดทีมอันนี้จะไม่นับของนะครับ1 แล้วก็3นะครับผมนะครับก็ไม่นับของครับง่ายๆเลยนะครับแต่ก็นะครับแนะนำว่าให้มาซื้ออุปกรณ์ถ้าเลือกเป็นอุปกรณ์ PVP มาใส่นะครับอันนี้คือเป็นจุดที่เข้าถึงกันได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็มีใส่กันหมดอยู่แล้วนะครับแต้มบัตเทิลอันนี้มีหาง่ายไม่ยากนะครับก็มาใส่อะไรให้เรียบร้อยให้เป็นของนะครับก็เรียกว่าเป็นโหมดไม่นับของนั่นแหละนะครับเอาไว้สู้กันนะครับฝึกฝีมือสำหรับสาย PVP ถ้าอยากมาเล่น PVP อย่างเดียวก็ไม่ต้องใช้ของว่าเนี่ยเลยครับสนุกเลยคนเล่นเยอะนะครับก็จะมีแรงกิ้งอะไรโชว์แบบนี้นะครับแล้วก็พอพูดถึงโหมด PVP แล้วเนี่ยเกมนี้ก็จะมีโหมด PVP นะครับโดยที่เราต้องเข้ามาที่ตรงกองเรือตรงนี้นะครับจะมีโหมด PVP นับของอยู่อีกก็คือตรง My War นะครับ My War แล้วผมเรียกว่าก็คือ My War นั่นแหละนะครับก็คือจะเป็นแมปหนึ่งจะเป็น28ประทะ28คนคือตัวเลยเป้าหมายคือลัดช็อตบอสตัวนี้ให้ได้นะครับลัดช็อตบอสที่อยู่ตรงกลางนะครับใครได้ฝั่งนั้นก็จะชนะไปเป็นสงครามระดับเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นผลรวมทางเซิร์ฟเวอร์เนาะของรางวัลก็ได้ทางเซิร์ฟเวอร์นะครับก็มีส่วนร่วมนะครับก็คือถ้าเต็ม28คนแล้วก็จะเปิดแนว2แนว3แนว4นะครับเพราะงั้นสมมติว่าเรามี100คนอย่างเงี้ยเราก็ลงไป4แนวแต่อีกฝั่งก็ต้องมี100คนด้วยเช่นกันนะครับประมาณนี้อันนี้หมดนับของเนาะก็จะขึ้นอยู่กับค่าตีหมู่กรเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ตรานะครับผมไอพวกชุดออปชั่นอะไรยังไงไม่มีหมดนะครับ แล้วก็จะเป็น Action Battlefield อันนี้จะเป็น16 vs 16นะครับก็เป็นทีมเหมือนดันป้อมนะครับ ตีป้อมมีฝ่ายแต่ก็ชนะครับเป็นโหมดนับของก็พวกนี้จะเป็นอีเวนต์ด้วยนะครับจะมีอีเวนต์ด้วยก็คือมีกิจกรรมนะครับมีแรงกิ้งอะไรอย่างเงี้ยนอกจากเหนือจากการเล่นพวกนี้ปกตินะครับเพราะว่า Action Battlefield ก็มีให้ลงเล่นทุกวันเหมือนกันนะครับก็ไปลงเล่นฝึกได้นะครับแต่อันนี้คือจะเป็นอีเวนต์นะครับMy War ก็จะเป็นทุกวันนะครับเวลานะครับ11 โมงแล้วก็1 ทุ่มครับแล้วก็มีเวลาบ่าย 2แล้วก็5 โมงด้วยนะครับของรางวัลก็ได้ตามที่เห็นนี้เลยครับได้โอปอได้ดีบนะครับแล้วก็ในหน้ากิวอันนี้คือหน้ากิวนะครับต้องบอกก่อนหน้ากิวนะครับแนะนำให้มีกิวนะครับ
เปิดทุกวันตอน6 โมงนะครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดทั้งวันนะครับอันนี้จะเป็นรายอาทิตย์นะครับก็ให้มาลงเพื่อเอาของรางวัลได้ นะครับได้ตังค์ได้ตาได้แต้มเหรียญกองเรือนะครับที่เอามาทำให้ตัวเราเติบโตนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับก็จะตรงนี้แนะนำว่าให้ลงคิงด้วยนะครับจะมีแรงกิ้งตรงนี้เพื่อที่จะได้น้ำยาตีบวกด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้คือ Spirit Frenzy นะครับแล้วก็ Joy Sake จะมีทุกวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์อันนี้คือรายอาทิตย์อีกแล้วนะครับนี่คือรายอาทิตย์แล้วก็อันนี้จะเป็นวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับมันดูไม่ได้เหมือนเล่นเยอะนะคือรายอาทิตย์คือรายอาทิตย์นะครับรายอาทิตย์ที่ใช้เวลาเล่นน้อยนะครับรายวันครึ่งชั่วโมงบวกลบแถวๆนี้นะครับผมไม่รวมหาตีอะไรว่าไปก็ประมาณนี้แหละตีไปครึ่งชั่วโมงบวกลบนะครับผมจอยเซก็จะเป็นทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ตอน1 ทุ่มครึ่งนะครับก็ไปกับกองเรือนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลนะครับประมาณนี้เลยนะครับน้ำยาตีบวกตังนะครับก็ไปลงได้เนาะนะครับสังเกตหน้าโลกมีอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถเข้าตีไปให้เขาแจกบัฟได้ทองคูณ 5% ด้วยนะครับเป็นการเอาบัฟนะครับก็เกมนี้มีระบบบัฟด้วยนะครับเข้าไปในร้านเบียร์ตรงนี้ถ้าคุยตรงนี้ถ้าคุยกับอันเนี้ยจะบัฟแท็กตี้นะครับเบียร์ปาร์ตี้นี่คือบัฟแท็กตี้ไม่มีตี้ก็ใช้ไม่ได้แต่ถ้าจะบัฟคนเดียวให้นั่งเก้าอี้ตรงนี้นะครับเราก็กดบัฟนั่นเองปึ๊บก็กิจวัตรประจำวันอีกอันหนึ่งไม่ใช่เป็นวันประจำวันสิเป็นรายอาทิตย์นะครับเมื่อกี้ว่าเรื่อง PVP ไปหมดแล้วใช่ไหมไอ้ตรงหน้านี้ไปหมดแล้วนะครับ Battle Pass ไปแล้วนะครับตรงกองเรือไปแล้วไปแล้วนะครับระบบเทรดไปแล้วอันนี้ไปแล้วสัตว์เลี้ยงระบบสัตว์เลี้ยงไหมระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือตรงนี้นะครับสัตว์เลี้ยงก็คือมักจะเก่งกว่าเดิมเสมอ มักจะเก่งกว่าตัวเดิมเสมอนะครับก็เอาไปลงลุยได้2 ตัวนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปลงลุยกับเราได้2 ตัวตรงนี้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีตัวใหม่มาก็มักจะเอาตัวเก่าออกไปนะครับเสมอแค่นั้นเองเพราะงั้นนั่นก็บริหารทรัพยากรดีๆนะครับส่วนตัวผมมักจะเปิดตอนที่ผมกำลังจะอยากแข่งอะไรนะครับถ้าช่วงไหนไม่อยากแข่งอะไรเซฟงบก็เซฟงบไปได้นะครับอนาคตจะมีเด็กสัตว์เลี้ยงด้วยยิ่งมีสัตว์เลี้ยงเยอะก็บวกสแตทในเด็กเยอะนะครับผมแต่เกมก็จะมีวนให้กลับมาซื้อบ้างนะครับหรือให้สุ่มบ้างนะครับหรือแจกเลยนะครับซึ่งวันที่21นี้ก็ผมเห็นในเซิร์ฟเทก็มีแจกอยู่ก็รอดูนะครับแต่ถ้าเกิดตัวคอลแลบก็มักจะไม่วนกลับมาก็ต้องซื้อไว้นะครับผมอะไรแต่ก็ไม่ได้เป็นนัยสำคัญขนาดนั้นไม่ได้บุกเยอะๆมากไปอะไรแล้วก็แรงกิ้งนะครับก็มีให้โชว์เยอะมากอันนี้ไปส่องได้เนาะไม่ได้มีอะไรนะครับachievement ก็ achievement เฉยสำหรับคนเก็บความสำรวจจะเก็บสำรวจเนาะนะครับ explorer คือมีเวลาก็ค่อยไปสำรวจได้นะครับก็ได้ของรางวัลตามนี้แต่ครับว่ามากมายอะไรไหมไม่มากมายอะไรแนะนำว่าที่เก็บไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับแค่นั้นเลยแต่สำหรับคนที่อยากเก็บละเอียดเล่นสนุกก็ระบบนี้เป็นระบบสำรวจครับแล้วก็อันนี้ เป็นสมุดเอาไว้ดูคู่มือไอเทมนะครับส่วนใหญ่มักจะไว้ดูครับไว้ดูการ์ด ไว้ดูการ์ดแล้วก็ไว้ดูตรานะครับว่าใส่ตราอะไรดีวางแผนอย่างนี้ครับเป็นสมุดเก็บคอลเลกชันนะครับอันนี้ตัดคีย์นะครับอันนี้นะครับก็เป็นระบบกาชาสีส้มนะครับตรงนี้ใช้กาชาสีส้มนะครับลืมบอกนะครับก็เป็นกาชาผ่านะสุ่มมานะครับเนี่ยนะครับสุ่มมาก็ได้พาหนะมานะครับซึ่งพาหนะจะเลือกก็คือมันจะบวกสแตทตรงนี้นะครับเนาะนะครับจะบอกว่าโดยรวมๆแล้วเราจะได้สแตทอะไรบ้างเนี่ยผมได้ออสแตท900นะครับแล้วก็สกิลดาเมจ 4% วิ่งเร็วอีก 10% ประมาณนี้เมื่อดอทนะครับจะได้บัฟ10 ปีนะครับทุกครั้งที่ดอทก็เป็นจุดที่อยู่ถาวรครับนะครับที่สุ่มได้อยู่ถาวรก็คุ้มค่ากับการลงทุนเหมือนกันนะครับให้ตัวละครเราเก่งเนาะนะครับระบบลูกติดอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะมากมายแล้วกันเนาะนะครับ
แต่ก็ถ้าเกิดมาเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็มาเล่นกับกิวว่าเป็นขอสมัครเป็นลูกศิษย์เขาได้ก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับได้เยอะนะครับได้แจกเยอะแยะมากมายคลิปนี้ละเอียดเลยนะละเอียดเลยนะครับออกไปสรุปอีกทีนึงในคลิปนี้นะครับที่เราต้องเล่นรายวันก็คือจะเป็นแอดเวนเจอร์กับโคออปนะครับแรงอันนี้ตามสะดวกที่อยากเล่น Challenger อยู่ในโหมดเดียวกับ Adventure คือรายวันนะครับChallenger จะมีรายอาทิตย์แค่ราย2อาทิตย์คือแค่ Arena นะครับแล้วก็ตัวของ Nexus ก็เป็นรายอาทิตย์นะครับรายอาทิตย์นะครับแล้วก็ตรงฟีดก็จะมี Spirit Frenzy เป็นรายอาทิตย์นะครับอันนี้ My War ทุกวันสำหรับคนที่อยากไปเล่นถ้าไม่อยากไปเล่นก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับของที่ได้ก็ไม่ได้มากมายอะไรเหมาะคอนเทนต์ที่อยากจะไปนัวซัดนัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ต้องมีของไปลงนะครับไม่มีของไปลงไม่แฮปปี้แน่นอนนะครับมีของก็คือบวก20ขึ้นบวก20 21อย่างเงี้ยไปเล่นได้สนุกนะครับแต่ถ้าเกิดแบบใหม่กิ้งๆเลยไม่มีของเลยก็จะไปทำเป็นฟาร์มของก่อนนะครับAchievement Field ก็เป็นรายอาทิตย์ครับเป็นวันเสาร์ครับนะครับสำหรับแข่งขันนะอันนี้เป็นรายอาทิตย์เหมือนกันนะครับทุกวันศุกร์และอาทิตย์นะครับตรงนี้เกมนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าบริจาคด้วยนะครับอันนี้นะครับบริจาคตรงนี้นะครับก็กดเลยรายอาทิตย์แล้วก็เอาเหรียญมาซื้อน้ำยาตีบุกได้แนะนำนะครับแล้วก็ซื้ออาหารได้จะได้ไม่ต้องไปเก็บนะครับเป็นอาหารปั๊บนะครับเป็นระบบที่สำคัญนะครับใช้ตัวรองซื้อแล้วส่งมาให้ตัวหลักได้นั่นเองนะครับตัวหลักก็แนะนำว่าให้ซื้อขวดยาตัวรองก็ไว้ซื้ออาหารนะครับเนาะไอสิ่งเนี้ยไออารีนาเนี่ยนะครับแต่ผมพูดตุ้งตัวรองหมดแล้วเนาะว่าอันนี้ก็ใช้ตัวรองลงได้6 ครั้งนะครับก็ให้ดูอีเวนต์นะครับเกมนี้จะมีอีเวนต์ตรงนี้คือปุ่มอีเวนต์นะครับปุ่มอีเวนต์เนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะมีอีเวนต์อะไรมาเป็นกิจกรรมแล้วก็ให้ทำตามอีเวนต์ไปเนาะนะครับก็ดูตามกิจกรรมในเกมตอนนั้นได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นรูปหัวนี่คือเป็นกิจกรรมอาชีพใหม่นะครับซึ่งมันก็จะมีมาเรื่อยๆเหมือนกันช่องนี้ก็จะเป็นวันที่21ก็จะเป็นหน้าตาอีกแบบนึงนะครับโอเคก็สรุปไปแล้วเมื่อกี้เรื่องแล้วเวลาการเล่นรายวันรายอาทิตย์นะครับรายเดือนเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการมาแลกตรงรีดีมครับนะครับตรงนี้มันสามารถที่จะแลกทรัพยากรที่เราไม่ได้เล่นในอาทิตย์ที่แล้วได้นะครับโดยใช้แต้มถอดเบอร์ที่เราลงเล่นอะไรไปนะครับอันนี้คือที่รัดดัดนะครับก็ทรัพยากรรายอาทิตย์ที่เรามักจะมาซื้อเลยก็คือจะเป็น commendation ตรงนี้นะครับมาแลกโมดูลแลกปลาแลกน้ำยาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รายเดือนนะครับอันนี้รายวันแล้วก็ adventure team นะครับ อันนี้ก็มาแลกเป็นรายเดือนนะครับอันนี้ให้แลกรายวันได้สมมติเมื่อกี้นะครับแนะนำนะครับตัวเดียวได้ตัวเดียวนะครับแล้วก็สีตรงนี้มีเป็นรายอาทิตย์ส่วนใหญ่จะแนะนำให้แลกตัวของตัวฮันเตอร์ไรเซนอันนี้เอาไว้ลงพิชิตนะครับอันนี้ไว้ให้ลงพิชิตนะครับก็แลกได้นะครับอันนี้ก็รายอาทิตย์ทุกคนอันนี้อาทิตย์บวกนะครับประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับคลิปตัวคอนเทนต์มือใหม่เนาะส่วนตัวรองนะครับตัวรองก็ได้ทำการไกด์ไปแล้วแนะนำว่าให้มีตัวรองไว้นะครับไม่ได้เสียเวลาเยอะนะครับแล้วก็ตัวรองแค่มาลงไอ้พวกนี้เฉยๆนะครับเอาไว้มากดลงกดแรกไปรัดดันนะครับแต่ก็ทำให้เราได้ลงเล่นหลายๆอาชีพด้วยนะครับเนาะเกมนี้เป็นเกมที่เราต้องรู้ว่าอาชีพอื่นเขาสกิลอะไรยังไงด้วยเหมือนกันเพื่อความสนุกนะครับประมาณนี้นะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมแนะนำให้เข้ามาใน Discord ผมก็ได้นะครับใครยังไม่ได้กดซับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะครับก็เล่นเกมกันให้สนุกนะครับ